ถูกทำนองอยากรู้เจ้าของเสียงใครนางเอกเสียงระมนนุ่นยาดาครับรับบทเป็นอัญชลี จะบอกอายุตรงนะพี่ไม่ต้องงงนั่งทำหน้าเปลี่ยนน้องไม่30 ยังสวยดูดีและน้องยังสวยดูเอาไว้อัญชลีคนที่เป็นใครมาจากไหนครับเดินตามเสียงเพลงมาและผู้คนนี้เองที่ร้องเพลงใครขนาดน่ารักขนาดนี้แล้วราเชนเห็นความงดงามของนางข้ามคนนี้พวกมาได้ยังไงเนี่ย ผมหลงทางมาอย่าเพิ่งโวยวายได้ไหมฟังคำชายคือชมช้ำชายคารมเหลือลายหรือไม่อยากเชื่อเป็นหลักฐานมันคงจะไม่เหมาะแม้ในที่ส่วนตัวใหญ่มัวเข้ามาทำไมจะกล้าไม่เกรง เอิญว่าผมเองน่ะไม่ใช่คนที่นี่หลงทางมาแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงเลยตามมาดูก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนร้องที่แท้ก็คุณคนสวยนี่เอง ดูสิทำไมดีน่าเชื่อพูดมาได้ว่าหลงทางมาเธอเองก็ต้องรู้อยู่แก่ใจไม่ใช่หรือยังไงว่าที่เนี่ยเป็นที่ห่วงห้าม องค์ราชบุตรอัญเชิญน่ะท่านต้องกดเอาไว้แล้วใครก็แล้วแต่ล่วงล้ำเข้ามา ต้องหัวขาดแน่ๆอยากจะรู้ที่ทำผิดกฎเนี่ยไม่กลัวตายหรือไงราชัน ใจเย็นก่อนครับ ราชบุตรอัญเชิญไหนผมไม่รู้จัก แล้วผมเนี่ยชื่อว่าราเชนไม่ใช่ราชัน ราชัน ราเชน ราเชนหัว